ลองจินตนาการถึงเส้นแบ่งบนแผนที่เส้นบางๆที่เคยเป็นเพียงขีดสีซีดจางแต่วันนี้มันกำลังถูกพูดถึงใหม่ในฐานะพรมแดนที่ควรถูกขยับและไม่ใช่ใครที่พูดแต่คือรัฐมนตรีระดับสูงของอิสราเอลคำพูดเพียงไม่กี่ประโยคกำลังสะเทือนทั้งภูมิภาคเพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องความมั่นคงแต่มันคือการเปลี่ยนแผนที่โลกและคำถามสำคัญก็คือนี่คือยุทธศาสตร์ชั่วคราวในภาวะสงครามหรือคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงพรมแดนอย่างถาวรภาพรวมของสถานการณ์ในตอนนี้เริ่มจากความตึงเครียดที่ปะทุขึ้นอีกครั้งตามแนวชายแดนระหว่างอิสราเอลและเลบานอนหลังจากกลุ่มติดอาวุธฮิสบอลลายิงขีปนาวุธเข้าใส่อิสราเอลเหตุการณ์นั้นกลายเป็นชนวนที่ทำให้การตอบโต้ขยายตัวอย่างรวดเร็วอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศตามด้วยการเคลื่อนไหวภาคพื้นดินพื้นที่ตอนใต้ของเลบานอนกลายเป็นสนามปะทะที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆประชาชนจำนวนมหาศาลต้องอพยพโครงสร้างพื้นฐานถูกทำลายสะพานถนนบ้านเรือนถูกโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้แตกต่างจากรอบก่อนๆคือคำพูดที่ชัดเจนอย่างไม่เคยมีมาก่อนว่าเส้นพรมแดนควรถูกขยับขึ้นไปถึงแม่น้ำลิธานีแม่น้ำสายนี้ไม่ได้เป็นแค่ภูมิประเทศธรรมชาติแต่มันคือเส้นยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญทางทหารอย่างยิ่งใครควบคุมพื้นที่นี้ได้เท่ากับมีระยะกันชนที่ลึกขึ้นและลดความเสี่ยงจากการโจมตีข้ามพรมแดนเพื่อเข้าใจว่าทำไมแนวคิดนี้ถึงสำคัญเราต้องย้อนกลับไปดูตรรกะของความมั่นคงในสงครามสมัยใหม่การป้องกันไม่ใช่แค่การตั้งรับแต่คือการผลักภัยคุกคามออกไปให้ไกลที่สุดลองนึกภาพบ้านหลังหนึ่งถ้ามีคนขว้างหินใส่จากหน้าประตูเจ้าของบ้านอาจไม่ได้แค่ปิดประตูแต่พยายามผลักคนนั้นออกไปให้ห่างจากรั้วนี่คือหลักคิดเดียวกันสำหรับอิสราเอลพื้นที่ตอนใต้ของเลบานอนถูกมองว่าเป็นฐานยิงเป็นจุดสะสมอาวุธเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวของฮิสบอลลาการควบคุมพื้นที่ลึกเข้าไปถึงแม่น้ำลิธานีจึงเท่ากับสร้างเขตกันชนที่ไม่ได้อยู่แค่บนแผนที่แต่เป็นพื้นที่จริงที่สามารถควบคุมได้แต่ปัญหาคือโลกไม่ได้มองเรื่องนี้ในมุมเดียวกันในมุมของกฎหมายระหว่างประเทศการขยายพรมแดนด้วยกำลังทหารเป็นเรื่องที่ถูกต่อต้านอย่างชัดเจนการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของพลเรือนถูกตั้งคำถามอย่างหนักและการบังคับอพยพในวงกว้างยิ่งเพิ่มแรงกดดันจากนานาชาติสิ่งที่เกิดขึ้นจึงไม่ใช่แค่สงครามระหว่างสองฝ่ายแต่เป็นสนามทดสอบของกฎเกณฑ์โลกใหม่ว่ามันยังมีพลังพอที่จะหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลงด้วยกำลังหรือไม่ในอีกด้านหนึ่งเลบานอนเองก็อยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางอย่างยิ่งประเทศที่เผชิญวิกฤตเศรษฐกิจมายาวนานต้องรับมือกับการอพยพครั้งใหญ่และความเสียหายที่กระจายไปทั่วพื้นที่ลองนึกถึงเมืองที่ไฟฟ้าถูกตัดน้ำประปาไม่ไหลเชื้อเพลิงขาดแคลนการเดินทางกลายเป็นเรื่องเสี่ยงเพราะถนนและสะพานถูกทำลายนี่ไม่ใช่แค่ผลกระทบของสงครามแต่มันคือการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจากความปกติสู่การเอาตัวรอดในแต่วันสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือความแตกต่างระหว่างคำพูดทางการเมืองกับนโยบายจริงรัฐมนตรีบางคนอาจเสนอแนวคิดที่รุนแรงแต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลทั้งหมดจะเดินตามอย่างไรจะตามในโลกการเมืองคำพูดระดับนี้ไม่เคยเป็นแค่ความคิดเห็นลอยๆมันคือการโยนหินถามทางเพื่อดูปฏิกิริยาดูแรงต้านดูว่าขอบเขตของสิ่งที่เป็นไปได้อยู่ตรงไหนแล้วถ้ามองในภาพใหญ่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอาจสะท้อนการเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์จากโลกที่ยึดหลักเสถียรภาพไปสู่โลกที่เส้นพรมแดนไม่แน่นอนอีกต่อไปในอดีตการเปลี่ยนพรมแดนเป็นเรื่องใหญ่แต่ในปัจจุบันความขัดแย้งหลายแห่งเริ่มตั้งคำถามกับเส้นเหล่านั้นอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นในยุโรปตะวันออกกลางหรือภูมิภาคอื่นๆมันเหมือนกับว่ากฎเดิมกำลังถูกทดสอบแล้วผลกระทบในอนาคตจะเป็นอย่างไรถ้าการควบคุมพื้นที่ขยายตัวจริงมันอาจสร้างความจริงใหม่บนภาพพื้นดินและในโลกของการเมืองระหว่างประเทศสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมักมีน้ำหนักมากกว่าสิ่งที่ควรจะเป็นแต่ในขณะเดียวกันมันก็อาจจุดชนวนความขัดแย้งที่ยาวนานขึ้นเพราะอีกฝ่ายย่อมไม่ยอมรับและเมื่อไม่มีการยอมรับความตึงเครียดก็จะไม่หายไปอีกผลกระทบที่สำคัญคือการดึงมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อสถานการณ์บานปลายประเทศใหญ่ๆมักจะอยู่นิ่งไม่ได้บางประเทศอาจสนับสนุนบางประเทศอาจกดดันและบางประเทศอาจใช้สถานการณ์นี้เพื่อผลประโยชน์ของตนเองโลกจึงไม่ได้แค่ดูแต่กำลังเล่นเกมอยู่เบื้องหลังลองเปรียบเทียบกับกระดานหมากรุกการขยับหมากหนึ่งตัวอาจดูเล็กน้อยแต่ถ้ามันเปิดทางให้การโจมตีหรือเปลี่ยนสมดุลของทั้งกระดานหมากตัวนั้นจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมคำพูดเรื่องพรมแดนลิธานีก็อาจเป็นหมากตัวนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องของอิสราเอลหรือเลบานอนแต่มันคือคำถามที่ใหญ่กว่านั้นโลกยังสามารถรักษากฎเดิมไว้ได้หรือไม่หรือเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่อำนาจและความมั่นคงจะเป็นตัวกำหนดเส้นแบ่งทุกอย่างแล้วถ้าวันหนึ่งเส้นพรมแดนสามารถถูกเปลี่ยนไปได้ง่ายขึ้นประเทศอื่นๆจะทำตามหรือไม่หรือความไม่แน่นอนนี้
จะกลายเป็นความปกติแบบใหม่ของโลกคำถามเหล่านี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่สิ่งที่แน่นอนคือเส้นบางๆบนแผนที่กำลังกลายเป็นจุดศูนย์กลางของความขัดแย้งและทุกการขยับกำลังถูกจับตามองจากทั้งโลก